กินข้าวเย็นเสร็จนะคะแล้วก็มาต่อกันที่คำศัพท์กันเลยแต่ว่าก่อนจะต่อคำศัพท์มีคำถามก่อนคำว่าอาหารเช้า breakfast เก่งมากอาหารเย็น lunch อาหารเย็น dinner น่ารักจังเลยแล้วดูอาหารของเราเรากินหมดแล้วนะเรากินอะไรวันนี้ครับข้าวผัด fried rice yes โอเคเรามาดูคำศัพท์คำศัพท์ของวันนี้มันเป็นเรื่องอะไรเอ่ยคำตรงข้ามอะไร opposite โอเคเก่งมากเอาเลย sit down นั่งเลยโอเค please ลองจับกระซิบทีเดียวใช้ออกเสียงเล็กที่หนึ่งนั่งเรียนต่ออ่านแล้วก็ให้คำเปรตดูโอเค ready โอเคเล็กที่หนึ่ง happy มีความสุขสอง hungry หิวสาม interested รู้สึกสนใจ4 active กระปี้กระเป๋าโอเค5 eager ขยัน6 awake ตื่นไม่หลับแล้วทำไมตื่นทำไมยังไม่หลับหรอโอเค7 calm ใจเย็น8 smart ฉลาด9 normal ปกติ10 brave กล้าหาญ11 healthy มีสุขภาพดี12 relax yes relaxed สบายใจ13 13 patient มีความอดทน patient okay 14excited ตื่นเต้น okay 15 confident มั่นใจ confident มั่นใจแล้วพูดภาษาอังกฤษเราต้องมั่นใจไหมมั่นใจถ้าไม่มั่นใจจะพูดได้ไหมไม่แล้วนั้นเราต้องสร้างความมั่นใจใช่ไหมต้องกล้าแสดงออกบ้านี่มันเด็ก2คนนี้กล้าแสดงออกฝั่งนู้นใช่ไหมใช่ตลอดโอเคนับถึงข้อไหนครับ16 16 คือ kind ใจดี17 generous ใจกว้าง18 selfless อะไรเห็นแก่ตัวอื่น selfless คือโอเคอะไรครับฝั่งนี้เรามีอะไรครับ full อิ่มแล้วก็ full เหมือนกัน yeah full เมื่อกี้กินข้าว are you full อิ่มไหมI full yes you are very full you ate a lot กินเยอะจังเลยวันนี้เด็กๆอะไรต่อครับ sad เศร้าใจต่อ bored เบื่อต่อ tired เหนื่อยต่อ sleepy ง่วงนอนต่อ lazy ขี้เกียจต่อ stupid โง่ต่อ angry กรูต่อcrazy บ้าจะบ้าไหมต่อ scared กลัวต่อ ill ป่วยอีกรอบนึง ill แปลอะไรครับป่วยต่อ impatient ใจร้อนต่อ stressed เครียด stressed อีกรอบนึงออกเสียง stressed stress อะไรจะเครียดโอเคต่อNot bothered อะไรรู้สึกเฉยจะรู้สึกเฉยทำไมล่ะต่อ nervous กระวนกระวายแล้วต่อ stingy ขี้เกียจแล้วอะไร lazy yes แล้วอะไรอีก mean ใจร้ายไม่เอาแบบนี้นะไม่ดีเนาะแล้วก็สุดท้ายอะไร selfish เห็นแก่ตัวDon't be selfish in your life. อย่าเห็นแก่ตัวนะโอเคไหมโอเคตอนนี้จะมีคำถามโอเคจะมีคำถามคำว่า stupid แปลว่าอะไรใจร้อน no โง่ถูกต้อง stupid แปลว่าโง่โอเคคำว่า smart ฉลาดเก่งมากคำว่า brave กล้าเก่งมากคำว่า sleepy
ง่วงนอนเดี๋ยวถามว่า are you sleepy ง่วงนอนไหมนอนไม่อยากหลับคืนนี้จะทำยังไงดีอะโอเคคำว่า ill ป่วยป่วยโอเคคำว่า nervous กระวนกระวายGood job คำว่า stingy ขี้เกียจเดี๋ยวพ่อหนูขี้เกียจไหม